How to ตั้งเป้าหมายปีใหม่ให้เป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นต้อนรับปี 2025 ค่ะอย่างแรกอยากให้เพื่อนๆจดความสำเร็จของปีนี้เพื่อที่จะได้ตัดสินใจต่อยอดหรือว่าตัดจบในปีนี้ค่ะอย่างที่2เลือกสิ่งที่เราต้องการต่อยอดมาแค่1หรือ2อย่างและเติมเป้าหมายใหม่ๆเพื่อเรียนรู้ตัวเองในปีหน้าด้วยค่ะ3เลือกเป้าหมายที่เหมาะกับตัวเองและสามารถทำได้จริงเป้าหมายมันมีทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะไม่จำเป็นต้องจริงจังขึงขังหรือว่าทำให้มันสำเร็จเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นก็ได้ลองแวะไปดูเป้าหมายของคนอื่นเผื่อได้แรงบันดาลใจให้ตัวเองในปีหน้าก็ได้นะคะหาไอเดียการวางเป้าหมายชีวิตแบบหลายๆมิติจากเพื่อนๆที่มาแชร์กันของเหล่าครีเอเตอร์ใน Lemon8 ในแฮชแท็กเป้าหมายปีหน้าบอกเลยว่าเปิดโลกให้กว้างขึ้นจริงๆค่ะ